200 yards, turn left onto Larch Drive.รอรถไฟมาน่าจะประมาณสัก10 นาทีแบบจะถึงเพราะว่าแต่ก็ไม่อาจจะมาเร็วกว่านี้มาแล้วสวัสดีค่ะเจอ้อ Explore the UK วันนี้เจอ้อไม่ได้พาไปไหนไกลก็พาไปขับรถประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงก็ขับมาแล้วก็เข้ามาที่ลอนดอนซึ่งมันเป็น capital เป็นเมืองหลวงของประเทศอังกฤษก็ยังไงวันนี้เจอ้อจะพามา explore ลอนดอนนะคะแล้วก็จะไปกินเที่ยวพาไปยังไงก็อย่าลืมติดตามเจอ้อมานะคะนี่ไงเราอยู่ที่ Chinatownดูซะจะบอกว่าของอาหารจีนเยอะมากหลังจากที่ทำการรีเสิร์ชมาแล้วก็ก็อยากจะไปดูเขาบอกว่าที่ไชน่าทาวน์แล้วก็โซโฮเนี่ยมันจะเป็นแบบที่แบบเที่ยวแบบป๊อปปูล่ามากสำหรับ Night Life ก็จะพาไปแบบว่าหาของอร่อยๆกินกันก็ไปเดินวอล์กไชน่าทาวน์สักพักหนึ่งเสร็จแล้วจุดที่จะได้ไปก็คือไปกินก็คือร้านนี้เดี๋ยวตามมานะคะวันนี้เจ๊อ้อจะพามากินอาหารอร่อยที่ร้านชื่อว่าอินาโมในสาขาโซโฮถ้าเกิดใครได้ผ่านมาที่ลอนดอนแล้วหิวอยากจะกินอาหารแบบว่าสไตล์แบบว่าคอเรียนซูชิอันลิมิเต็ดแบบกินได้ทั้งแบบ1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยลูกก็มาตามเจ๊อ้อมานะคะซึ่งหน้าตาอาหารของเขาอะเย้ายวนมากเราสามารถสั่งเป็นแบบว่า interact table ก็คือสั่งมันจะมีแบบว่า touch screen table นะคะแล้วก็แบบว่าเราก็จิ้มอยากกินอะไรก็สั่งมาได้เลยYeah, sometimes could be ginger.เขาบอกว่าถ้าทำรีวิวเราก็จะได้แชมเปญอันนี้เป็นแชมเปญเราจะบอกว่าเมาแน่นอนเมายังไม่เมา เกือบแล้วสตีฟบอกหลังจากที่เราแบบไปกินกันแบบว่า1 ชั่วโมงครึ่งกินได้ทุกอย่างแบบว่า unlimited แบบ order แล้วก็กินอ่ะตอนเนี้ยได้กินเบียร์ไปทั้งหมดกินไปหลายดื่มอยู่เหมือนกันแล้วก็บอกว่าอาซาฮีแล้วก็แชมเปญก็รู้สึกแบบว่ากึ่มๆเดี๋ยวไปเดินต่อโอเคปะแวะไปกินดื่มแบบ unlimited กันเรียบร้อยแล้วเจ๊ป๊อกก็พาเลาะไปเดินดูรอบๆ Chinatown ในเวลากลางคืนว่ามี
หน้าตาไปตรงไหนก็แล้วแต่มีแต่ของกินโหน้ำลายสอมากถ้าเกิดหิวเนี่ยนะยิ่งหิวเข้าไปอีกตามเจ๊อ้อไปดูเจ๊อ้อจะไปจบที่ไหนวันนี้อยากจะบอกว่าเจ๊อ้อตอนนี้เจ๊อ้ออยู่ที่โซใกล้ๆกับโซโฮตอนนี้อยู่ที่ไชน่าทาวน์เป็นเมืองไชน่าทาวน์ที่อังกฤษซึ่งตอนนี้เจ๊อ้ออยากจะบอกว่าซื้อดื่มดื่มเนี่ยตอนนี้เบียร์ที่แบบว่าไม่ใช่ว่าเป็นเทคเอาเวย์6 ปอนด์ 51 ปีซึ่งโดยประมาณก็น่าจะประมาณสักตีว่าคิดว่าน่าจะประมาณ 200-300 บาท1 ครั้งตอนนี้เริ่มคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแต่อยากจะบอกว่าดื่มเนี้ยเป็นดื่มที่หลายดื่มที่แบบว่าดื่มมาจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้แล้วยังไงก็คืนนี้จะแบบว่าโอไนโลมากเลยก็จะแบบไปชิลๆแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่า break away ที่ลอนดอนแล้วก็จะเอาแบบว่าเก็บเกี่ยวแบบว่าทุกอย่างมาฝากซึ่งเจ๊อ้อแบบว่าอยากจะบอกว่าคนเยอะมากที่นี่ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่ social distancing อะไรทั้งนั้นซึ่งมันเป็นปกติก็เวลาไปไหนอะไรยังไงเจ๊ก็ยังจะใส่แมสอยู่เพราะว่ายังไงก็ป้องกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนที่แบบว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ยังไงก็ให้ทุกคนได้ฉีดวัคซีนแล้วก็เจ๊อยากกลับไทยเร็วๆถ้าปีหน้าได้กลับไทยก็จะดีมากเพราะว่าแพลนว่าเจ๊จะกลับไทยเดือนNovember ซึ่งเป็นเดือนพฤศจิกายนเราก็ต้องแคนเซิลไปทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแบบว่ารอให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่ากลับคืนไปสู่ปกติทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้มันไม่ปกติมากซึ่งเราก็บังคับมันไม่ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขอดื่มให้กับคนไทยที่แบบว่าเคอร์ฟิวนะแล้วก็work from home แล้วก็ขอให้ทุกคนบอกว่าผ่านสิ่งนี้ไปได้ด้วยกันจบก่อนแล้วตอนนี้จะขอไปเที่ยวก่อนแล้วก็ไปเยียวยาคิดว่าจะเริ่มเมาแล้วตอนเนี้ยยังไงก็อย่าลืมติดตามเจ๊อ้อนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วถ้าเกิดยังไงก็รักกันนานๆนะคะสวัสดีค่ะ